อ่ะโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับนี่ผมช่อง Sing Story นะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับ eLoop นะครับรุ่นใหม่นะครับ Orsen by eLoop นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น eLoop E33 Plus นะครับผมหรือ E33 Line นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่มากับสาย built-in ในตัวคล้ายๆกับ E57 นะครับซึ่งถ้าเราเอาเจ้าตัว E33 ธรรมดามาเทียบนะครับจะมีรูปร่างลักษณะ ใกล้เคียงกันเลยแต่เพียงแค่ว่าเจ้าตัว E33 plus เนี่ยมันจะมีสายเข้ามานะครับผมส่วนเจ้า E33 ธรรมดาเนี่ยไม่มีนะครับผมเรามาดูที่ด้านกล่องกันนะครับผมเอาสีไว้มาเปรียบเทียบกันนะครับผมจะเห็นได้ว่ากล่องนะครับมีรูปร่างที่เหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างกันนะครับผมก็คือสีข้างๆกล่องนะครับผมตัวธรรมดาจะเขียนว่าไว้เฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวที่มีสายเขียนว่าลายไว้นะครับผมดังนั้นเวลาข้างกล่องที่จะมามันจะเขียนว่าลายนะครับ E33 ลายก็คือมีสายในตัวนะครับด้านหลังนะครับเรามาดูกันว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับผมแน่นอนว่ามีสายกับไม่มีสายนะครับผมเรามาดูที่สเปคเครื่องกันนะครับผมก็ส่วนเจ้ามีสายเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น4 พอร์ตนะครับคือมี4พอร์ตนะครับผมมี built in สายในตัวนะครับกล้องอาจจะไม่เห็นผมหยิบมาให้ดูนะครับมีสาย built in ในตัวนะครับเป็น dual output นะครับ Ultra Thin นะครับ E33 นะครับผมก็มาดูกันว่า Input นะครับเป็น Type C ขนาด5โวลต์ 2A นะครับผมแล้วก็ Micro ก็เป็น Input นะครับ5โวลต์ 2A เช่นกัน Output นะครับก็จะมีช่อง USB 2ช่องนะครับก็คือจ่ายไฟ5โวลต์ 2.4A นะครับส่วน Output Lightning เนี่ยก็คือสาย iPhone อยู่ที่5โวลต์ 2.4A นะครับผมแล้วก็มี Output Type C เนี่ยอยู่ที่5โวลต์ 2.4A นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าตัว E33 Line นะครับผมมันจะมีรูปร่างเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับขออนุญาตแกะตัวสินค้ามาให้เพื่อนๆดูอ่ะนะครับด้านในนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะพบกับเจ้าตัวจะมีสายแถมให้1เส้นนะครับตัวนี้จะเป็นUSB Type C นะครับผมสำหรับ E3 Plus นะครับ USB Type C นะครับยาวประมาณ20กว่าเซนนะครับตัวนี้เป็นสายที่แถมมาให้นะครับ1เส้นนะครับขออนุญาตเก็บสายแล้วก็จะเจอกับเจ้าตัว E33 ลายนะครับผมเรียกลายดีกว่าเรียกพัดมันแปลกๆนะครับผมดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับผมอีลูกดเช็คสถานะไฟด้านข้างไฟเป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้มีช่อง Input ที่เป็นไมโครนะครับผมแล้วก็ Type C นะครับแล้วก็มีช่อง USB 2ช่องนะครับแล้วก็ลักษณะเด่นของมันก็เลยมีสาย built-in ในตัวนะครับผมอ่าแกะยากซะด้วยนะครับนี่จะเป็นสาย iPhone สายจ่ายไฟ 2.4 นะครับผมเรามาดูที่สเปคข้างเครื่องกันอ่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า นะครับผมนี่นะครับที่สำคัญเลยดูมอก็เครื่องหมายมอกนะครับแล้วก็มี MFD ครับเครื่องหมายปีที่ผลิตนะครับคือ2023นะครับเดือน8นะครับเดือนสิงหาใหม่สดแน่นอนตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ eLoop E33 Plus นะครับหรือ eLoop E33 Lite นะครับก็คือมีสาย built-in มาในตัวนะครับซึ่ง ถามว่าแตกต่างกันมากไหมมีรุ่นมีสายกับไม่มีสายเท่าที่ผมเทียบสเปคดูนะไม่แตกต่างกันนะครับราคาอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่สเปคเหมือนกันเลยนะครับทั้ง33ธรรมดาและ33ลายแต่เพียงแค่ว่า33ลายมีสาย built in ในตัวคือมี Type C กับ iPhone เข้ามานะครับผมแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวของกับผมเองนะครับคิดว่ายังไงถ้าเรื่องในความรับประกันสายมันจะไปก่อนนะครับผม ถ้าเป็นผมแนะนำซื้อ E33 ธรรมดาจะดีกว่านะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการเลือกซื้อ power bank นะครับใครมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ